How to make videos interesting and engaging การสร้างวิดีโอให้น่าสนใจและน่าดึงดูดใจทำอย่างไร The intro should not be longer than 10-15 seconds. The introduction includes the title, voice, graphics, and the main content info. Keep the attention of the audience as quickly as possible, and then let them to the main content of the video. บทนำไม่ควรจะยาวเกินกว่า 10-15 วินาทีนะคะ แล้วก็บทนำนี้ก็รวมถึงหัวเรื่องภาพกราฟิกต่างๆและการกล่าวนำเข้าเนื้อหาหลักด้วยเราควรที่จะกล่าวนำเพื่อให้ดึงความสนใจจากผู้ชมให้เร็วที่สุดแล้วจึงพาพวกเขาเข้าสู่เนื้อหาหลักของวิดีโอค่ะ Divide the content into several parts. This way, viewers won't get bored of getting too much content all at once. ควรที่จะแบ่งเนื้อหานะคะออกเป็นหลายๆส่วนวิธีนี้จะทำให้ผู้ชมเนี่ยไม่เบื่อที่จะได้รับเนื้อหามากจนเกินไปในคราวเดียวค่ะ If the audience is bored, even for a second, viewers may also go on and watch another video. หากผู้ชมรู้สึกเบื่อแม้เพียงวินาทีเดียวผู้ชมก็อาจจะออกไปดูวิดีโออื่นนะคะ End the video with a request. At the end of the video, don't just say goodbye and close the video. Ask viewers to subscribe to your channel or ask viewers to comment on the video. This way will get you more followers and increase interaction with your followers. จบวิดีโอด้วยคำขอในช่วงท้ายของวิดีโออย่ากล่าวแค่คำบอกลาและปิดวิดีโอให้คุณขอให้ผู้ชมเนี่ยกดติดตามช่องของคุณหรือขอให้ผู้ชมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับวิดีโอเหล่านี้จะทำให้คุณมีผู้ติดตามมากขึ้นและเป็นการสร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้ติดตามของคุณด้วย I hope this clip is useful to everyone. Don't forget to press like and press subscribe to cheer up for Madan channel. Goodbye, Teacher Madan. Thank you everyone for watching and listening. ฉันหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านอย่าลืมกดติดใจและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มัดแดงช่างที่สอนโดยครูมัดแดงด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังค่ะกดติดตามกดไลค์